ได้รับความเดือดร้อนอย่างไรครับก็ชาวบ้านที่อยู่ริมชายฝั่งครับมีประมาณ10 กว่าหลังมีน้ำล้นเข้ามาในบ้านคลื่นที่มากี่เมตรได้ครับก็ประมาณช่วงแรกๆช่วงน้ำเป็นในประมาณ3 เมตรได้ครับในช่วงนี้มันล้นแล้วทราบว่ามีเรือได้รับความเสียหายอยู่ลำจมลำนึงครับอยู่แล้วก็ตรงโน้นลำนึงมี2 ลำเหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิดขึ้นบ่อยเปล่าครับมันปีนึงมีอยู่ประมาณครั้งหนึ่งครับก็ปีที่แล้วก็เคยเกิดอย่างนี้แต่ปีนี้สงสัยมันจะหนักกว่าแล้วแล้วเป็นวันนี้ได้รับความเสียหายก็ช่วงแรกก็ชาวบ้านเขารู้มาก่อนช่วงหน้าบ้างแล้วครับว่าจะไปจะเข้าก็เลยของที่อยู่ริมชายฝั่งก็เอามาไว้ก็หลายบ้านแล้วครับเรือก็บางลำก็มาไปไว้ในโพรงครับแต่ว่าบางลำก็มันเอาไม่ทันนะครับช่วงไฟมันมาเร็วจะมีการเตรียมอพยพครอบครัวอย่างนั้นครับตอนนี้ก็ดูอยู่ว่ามันจะหนักกว่านี้ไหมครับถ้าหนักกว่านี้ก็ชาวบ้านก็จะอยู่ที่สูงครับวันนี้ได้มีการแจ้งมาราชการได้ทราบทางอำเภอทราบก็ไม่เห็นมีใครมาก็เห็นมีผู้ใหญ่บ้านก็มาดูว่าช่วงแรกนะครับดูทางการที่น่ากลัวยังไงครับมันถ้าเป็นแบบนี้ทุกอย่างวันนี้ครับเพราะน้ำวันนี้มันทับ2 3 ครับมันจะหนักกว่านี้ครับแค่ช่วงกลางคืนนั่นแหละช่วงกลางคืนเป็นห่วงช่วงกลางคืนนะถ้าว่ากลางคืนเหมือนถ้ากลางวันเหมือนกลางคืนหนักแน่ครับแล้วตอนนี้บ้านที่ติดใจฝั่งนะครับมีน้ำเข้าบ้านไหมมีเลยบ้านเลยแล้วเราทำไปยังไงคะเก็บของเหรอคะตอนนี้เก็บของไปไว้ก่อนนะแล้วการน้ำมันเข้าก็ไม่ทันเลยโกงตอนนี้เรากลัวไหมตอนนี้กลัวนะกลางวันคือกลางก็กลางวันไม่ถือเลยเราพอฟังขึ้นนะโอเคครับนี่เรือจมหมดแล้วนี่ครับแต่เดียวนี่นะที่ตรงนี้ได้
อ๋อ ติดไกลวันนี้เนาะ